โอ้โหไซส์หนึ่งปลาจีนนะปลาจีนไปตกมาที่บึง300,000นะติดกระเทียมเลยนะมือจะสั่นๆหน่อยอย่าไปเมามากถ้าเมามากอาจจะติดคอได้เมนูนี้ครับเจอกันทริปหน้าครับ